ว่า มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะไม่ได้อยู่บนโลกมันอยู่บนดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวพฤหัสห่างจากดวงอาทิตย์778 ล้านกิโลเมตรที่นั่นมืดสนิทเย็นเยือกติดลบ160องศาแต่ใต้เปลือกน้ำแข็งหนา15กิโลเมตรมีมหาสมุทรขนาดมหึมาน้ำมากกว่ามหาสมุทรโลกทุกแห่งรวมกัน2 เท่าและที่บ้าที่สุดนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจมีสิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่โดยไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์เลยสักครั้งยินดีต้อนรับสู่มหาสมุทรจักรวาลคืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจยูโรปาดวงจันทร์น้ำแข็งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตามองเพราะมันอาจเป็นที่แรกในจักรวาลที่เราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่ใช่บนดาวอังคารไม่ใช่ดาวดวงไหนแต่เป็นดวงจันทร์เล็กๆที่ซ่อนมหาสมุทรไว้ใต้น้ำแข็งมาดูกันว่าทำไมยูโรปาถึงพิเศษขนาดนี้และทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงยอมทุ่มงบประมาณหลายหมื่นล้านเพื่อส่งยานไปสำรวจดวงจันทร์ดวงนี้ลองนึกภาพดูนะคุณยืนอยู่บนพื้นผิวยูโรปารอบตัวคุณคือทะเลน้ำแข็งสีขาวที่ทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุดเส้นสีน้ำตาลแดงพาดผ่านราวกับเส้นเลือดบนผิวดวงจันทร์ท้องฟ้าเหนือหัวมืดสนิทมีเพียงดาวพฤหัสขนาดมหึมาใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่เราเห็นบนโลก24เท่าลอยอยู่ตรงนั้นหมุนช้าๆด้วยลายพายุหลากสีใต้เท้าคุณลึกลงไป15กิโลเมตรมีน้ำเหลวมากกว่าน้ำทุกหยดบนโลกรวมกันมหาสมุทรที่ลึกกว่าร่องลึกมาเรียนา10 เท่ากว้างใหญ่กว่าที่จินตนาการจะไปถึงและในความมืดนั้นอาจมีบางสิ่งกำลังว่ายน้ำอยู่นี่ไม่ใช่จินตนาการมันคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามพิสูจน์แต่เรื่องราวของยูโรปาเริ่มต้นจากภาพถ่ายเบลอๆเมื่อเกือบ50 ปีก่อนทำไมเราถึงคิดว่ายูโรปามีมหาสมุทรเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปปี 1979 ตอนนั้นยาน Voyager 1 และ 2 บินผ่านระบบดาวพฤหัสและถ่ายภาพยูโรปาเป็นครั้งแรกสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เห็นทำให้พวกเขาตกใจพื้นผิวยูโรปามันเรียบเกินไปแทบไม่มีหลุมอุกกาบาตดวงจันทร์ดวงอื่นเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตเพราะมันโดนอุกกาบาตชนมาหลายพันล้านปีแต่ยูโรปากลับเรียบราวกับเพิ่งเกิดใหม่นั่นหมายความว่าพื้นผิวมันต้องใหม่มีบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตลอดเวลาปี 1995 ยานกาลิเลโอมาถึงและยืนยันสิ่งที่ทุกคนสงสัยปี 1995 ยานกาลิเลโอมาถึงและยืนยันสิ่งที่ทุกคนสงสัยยานกาลิเลโอวัดสนามแม่เหล็กของยูโรปาและพบว่ามันผันผวนอย่างแปลกประหลาดสิ่งเดียวที่อธิบายได้คือมีของเหลวที่นำไฟฟ้าจำนวนมหาศาลอยู่ข้างใต้ใต้น้ำแข็งยูโรปามีมหาสมุทรเค็มขนาดมหึมาน้ำลึกกว่ามหาสมุทรโลก10 เท่าปริมาณน้ำมากกว่าโลกทั้งใบ 2-3 เท่านี่คือมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักในระบบสุริยะแต่เดี๋ยวก่อนถ้ายูโรปาอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ขนาดนั้นมันหนาวจนน้ำแข็งทั้งดวงแล้วน้ำข้างใต้ยังเป็นของเหลวได้ยังไงคำตอบคือแรงไทดอลยูโรปาโคจรรอบดาวพฤหัสใกล้มากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวพฤหัสดึงยูโรปาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ดึงเท่ากันทุกจุดด้านที่หันเข้าหาดาวพฤหัสถูกดึงมากกว่าทำให้ยูโรปาถูกบีบและยืดตลอดเวลาไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสดวงจันทร์ไอโอกับแกนีมีดก็ดึงยูโรปาเช่นกันวงโคจรของพวกมันสั่นพ้องกันสร้างแรงกระทำซับซ้อนการบีบและยืดนี้สร้างแรงเสียดทานภายในแรงเสียดทานสร้างความร้อนทำให้น้ำแข็งละลายมันเหมือนกับเวลาคุณหักลวดไปมาซ้ำๆลวดจะร้อนขึ้นเรื่อยๆจนหักยูโรปาก็ถูกหักงอแบบนี้ทุกๆ 3.5 วันรอบและ1วงโคจรแรงไทดอลบนยูโรปารุนแรงมากจนทำให้เปลือกน้ำแข็งแตกร้าวสร้างเส้นสีน้ำตาลแดงที่เราเห็นในภาพถ่าย
ความร้อนนี้เพียงพอที่จะรักษามหาสมุทรใต้น้ำแข็งให้เป็นของเหลวมานานหลายพันล้านปี ลองเปรียบเทียบดู ดวงจันทร์ของเราก็สร้างแรงไทดอลบนโลกทำให้น้ำทะเลขึ้นลง แต่แรงไทดอลจากดาวพฤหัสรุนแรงกว่าหลายร้อยเท่า และพลังงานนี้ไม่ได้แค่ทำให้น้ำเป็นของเหลว มันยังอาจเป็นเชื้อเพลิงให้สิ่งมีชีวิต แต่ความร้อนไม่ได้มาจากแรงไทดอลอย่างเดียว ก้นมหาสมุทรยูโรปาน่าจะมีปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลเหมือนกับที่พบบนโลก บนโลกปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลคือสถานที่มหัศจรรย์ น้ำร้อนจัดพุ่งขึ้นมาจากใต้เปลือกโลกนำพาแร่ธาตุและพลังงานขึ้นมาด้วย และที่นี่ในความมืดสนิทที่ไม่มีแสงแดด กลับเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต ก่อนปี 1977 ไม่มีใครเชื่อว่าชีวิตจะอยู่ได้ในที่มืดสนิทไม่มีแสงอาทิตย์ แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ส่งยานดำน้ำอัลวินลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิก สิ่งที่เห็นเปลี่ยนชีววิทยาตลอดกาล หนอนถ้อยยักษ์ ปูตาบอด หอยแมลงภู่พิเศษ พวกมันไม่ต้องการดวงอาทิตย์เลย พวกมันกินพลังงานจากสารเคมีที่พุ่งขึ้นมาจากใต้พื้นโลก กระบวนการนี้เรียกว่าเคมีสังเคราะห์หรือเคโมซินทิซิสแบคทีเรียเปลี่ยนไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นพลังงานแทนที่จะใช้แสงแดดเหมือนพืช นี่คือระบบนิเวศที่ไม่พึ่งพาดวงอาทิตย์ และถ้ามันเกิดขึ้นได้บนโลก มันก็เกิดขึ้นได้บนยูโรปา บนโลกเราพบระบบนิเวศแบบนี้ในมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และแม้แต่ใต้ทะเลน้ำแข็งอาร์กติก ทุกที่ที่มีปล่องน้ำพุร้อนมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าก้นมหาสมุทรยูโรปาน่าจะเต็มไปด้วยปล่องน้ำพุร้อนเช่นกัน ข้อมูลจากยานกาลิเลโอบ่งชี้ว่าแกนหินของยูโรปาสัมผัสกับน้ำโดยตรง ไม่มีชั้นน้ำแข็งขั้น นั่นหมายความว่า แร่ธาตุจากหินสามารถละลายเข้าสู่มหาสมุทรได้ เหมือนกับที่เกิดขึ้นบนโลก พ่นความร้อนและสารเคมีที่จำเป็นต่อชีวิต ขึ้นมาสู่มหาสมุทรมืดมิด น้ำ พลังงาน สารเคมี และเวลา 4,000 ล้านปี นี่คือสูตรสมบูรณ์แบบสำหรับชีวิต ถ้ายูโรปามีสิ่งมีชีวิตจริง มันจะเป็นแบบไหน นักวิทยาศาสตร์คาดว่าอาจเป็นจุลินทรีย์เล็กๆ ที่อาศัยอยู่รอบปล่องน้ำพุร้อน เหมือนแบคทีเรียบนโลก สิ่งมีชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดดำรงอยู่ด้วยเคมีสังเคราะห์ ไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการออกซิเจน แต่บางคนก็จินตนาการไปไกลกว่านั้น ยูโรปามีมหาสมุทรมานาน 4,000 ล้านปี เวลามากพอให้วิวัฒนาการทำงาน บนโลกสิ่งมีชีวิตเริ่มจากเซลล์เดียว และใช้เวลาหลายพันล้านปี พัฒนาเป็นปลา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นมนุษย์ ยูโรปาก็มีเวลาเท่ากัน อาจมีปลาใต้น้ำแข็งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้โลกด้วยการสั่นสะเทือน อาจมีสิ่งมีชีวิตเรื่องแสงส่องสว่างในความมืด ในมหาสมุทรลึกบนโลก สัตว์ 90% สามารถเรืองแสงได้ มันคือภาษาของความมืด และถ้ายูโรปามีชีวิต มหาสมุทรของมันอาจระยิบระยับเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน อาจมีสัตว์ขนาดใหญ่ว่ายอยู่ในมหาสมุทรลึก หรืออาจไม่มีอะไรเลย นอกจากหินและน้ำแข็ง เราไม่มีทางรู้จนกว่าจะไปดู แต่สิ่งที่เรารู้แน่ ๆ คือยูโรปามีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับชีวิต น้ำเหลว พลังงาน และสารเคมี บนโลกทุกที่ที่เราพบน้ำเหลว เราพบชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในบ่อน้ำร้อนกรด ในทะเลสาบใต้น้ำแข็งแอนตาร์กติกา หรือในเหมืองลึก 3 กิโลเมตร ทะเลสาบวอสต็อกในแอนตาร์กติกาถูกปิดผนึกใต้น้ำแข็งมา 15 ล้านปี แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์เจาะลงไป พวกเขาพบจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิต ถ้าชีวิตอยู่รอดได้ใต้น้ำแข็งบนโลก ทำไมมันจะอยู่ไม่ได้ใต้น้ำแข็งยูโรปา และนั่นทำให้มันเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก แม้แต่ดาวอังคารก็สู้ไม่ได้ เพราะดาวอังคารอาจเคยมีน้ำแต่ยูโรปามีน้ำอยู่ตอนนี้ ในปี 2012 กล้องโทรทัศน์ฮับเบิลตรวจพบบางอย่างน่าตื่นเต้น น้ำพุขนาดมหึมาพุ่งขึ้นจากพื้นผิวยูโรปาสูงกว่า 200 กิโลเมตร ลองนึกภาพน้ำจากมหาสมุทรใต้น้ำแข็ง พ
พุ่งทะลุเปลือกน้ำแข็งขึ้นไปในอวกาศ และแข็งตัวกลายเป็นผลึกน้ำแข็งทันที นี่อาจเป็นทางลัด แทนที่เราจะต้องเจาะผ่านน้ำแข็งหนา 15 กิโลเมตร เราแค่ส่งยานไปบินผ่านน้ำพุเหล่านี้ เราเคยทำแบบนี้มาแล้ว ยานคาซินีบินผ่านน้ำพุของเอนเซลาดัสดวงจันทร์ของดาวเสาร์และพบสารอินทรีย์ซับซ้อน เก็บตัวอย่างน้ำแข็งแล้วนำกลับมาวิเคราะห์ ถ้ามีสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรยูโรปา เศษซากของมันอาจถูกพ่นออกมาพร้อมน้ำพุ แบคทีเรียที่ตายแล้ว กรดอะมิโน โปรตีน หรือแม้แต่ DNA อาจปนมากับน้ำพุเหล่านั้น เราอาจค้นพบชีวิตนอกโลก โดยไม่ต้องลงจอดบนยูโรปาเลย นี่คือเหตุผลที่นาซากำลังส่งยานยูโรปาคลิปเปอร์ไปสำรวจดวงจันทร์น้ำแข็งดวงนี้ ยานที่ได้รับการออกแบบมา เพื่อตอบคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวิทยาศาสตร์ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ ยูโรปาคลิปเปอร์คือภารกิจที่ทะเยอทะยานที่สุดของนาซาในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ยานลำนี้ถูกปล่อยในปี 2024 และจะถึงระบบดาวพฤหัสในปี 2030 มันจะบินผ่านยูโรปา 49 ครั้ง แต่ละครั้งเฉียดใกล้พื้นผิวเพียง 25 กิโลเมตร แต่ละรอบจะสแกนพื้นที่ส่วนต่างกัน เมื่อครบ 49 รอบ เราจะได้แผนที่ยูโรปาทั้งดวง ทั้งพื้นผิวและใต้น้ำแข็ง ทำไมต้องบินผ่านไม่ใช่โคจรรอบยูโรปา เพราะสนามแม่เหล็กอันทรงพลังของดาวพฤหัส มันจะทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยาน ถ้าอยู่ใกล้เกินไป นานเกินไป รังสีรอบดาวพฤหัสรุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ มนุษย์จะตายภายในไม่กี่ชั่วโมงถ้าอยู่ตรงนั้น ดังนั้นยูโรปาคลิปเปอร์จะบินวนรอบดาวพฤหัสและดิ่งเข้าหายูโรปาเป็นระยะ เก็บข้อมูลให้มากที่สุดในแต่ละรอบ แล้วบินออกไปพื้นที่ปลอดภัย ยานติดตั้งเครื่องมือ 9 ชิ้น เรดาร์ที่มองทะลุน้ำแข็ง กล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง เครื่องวัดสนามแม่เหล็ก และที่สำคัญที่สุด เครื่องวิเคราะห์มวลที่สามารถตรวจจับโมเลกุลอินทรีย์ในน้ำพุ ถ้ายานคลิปเปอร์บินผ่านน้ำพุยูโรปา เครื่องมือเหล่านี้จะวิเคราะห์องค์ประกอบของน้ำทีละโมเลกุล กรดอะมิโน ไขมัน น้ำตาล ถ้าพบสิ่งเหล่านี้ในสัดส่วนที่บ่งบอกชีวิต มันจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้ายูโรปามีชีวิต ยูโรปาคลิปเปอร์จะหาเจอ ข้อมูลจะถูกส่งกลับมาโลก ใช้เวลาเดินทาง 45 นาที ด้วยความเร็วแสง นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจะรอผลอย่างใจจดใจจ่อ เหมือนที่มนุษยชาติเคยรอตอนยานอพอลโล 11 ลงจอดบนดวงจันทร์ แต่ยูโรปาคลิปเปอร์เป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าเราพบหลักฐานของชีวิต ขั้นตอนต่อไปคืออะไร นักวิทยาศาสตร์กำลังออกแบบยานลงจอด ที่จะเจาะผ่านน้ำแข็งยูโรปา และปล่อยหุ่นยนต์ดำน้ำลงไปสำรวจมหาสมุทร คิดดู หุ่นยนต์ขนาดเท่าปลาฉลามว่ายอยู่ในมหาสมุทรบนดวงจันทร์อีกดาว มองหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก หุ่นยนต์ที่ต้องทำงานอัตโนมัติทั้งหมด เพราะสัญญาณวิทยุใช้เวลาเดินทางถึงยูโรปา 45 นาที จะสั่งงานแบบเรียลไทม์ไม่ได้ มันฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นาซากำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้อยู่จริงๆ บรูอี้คือหุ่นยนต์ที่เกาะใต้น้ำแข็ง ทดสอบในทะเลสาบน้ำแข็งอาร์กติก เตรียมพร้อมสำหรับยูโรปา ออฟเฟียสคือยานสำรวจใต้น้ำอัตโนมัติ ที่จะดำลึกลงไปในมหาสมุทรมืดมิด มันได้รับการทดสอบแล้วในมหาสมุทรลึกบนโลก ว่ายไปตามก้นทะเล ถ่ายภาพ วัดอุณหภูมิ วิเคราะห์สารเคมี ทุกอย่างอัตโนมัติ ความท้าทายที่ยากที่สุด คือการเจาะผ่านน้ำแข็งหนา 15 กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์กำลังทดสอบหัวเจาะความร้อนนิวเคลียร์ที่จะละลายน้ำแข็งทีละเซนติเมตร และวันหนึ่ง อาจเป็นมนุษย์ที่ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรยูโรปาด้วยตัวเอง บางทีในอีก 100 ปี ลูกหลานของเราอาจว่ายน้ำในมหาสมุทรต่างดาว ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่เราเพียงแค่จินตนาการ นึกภาพวันนั้น มนุษย์คนแรกที่เปิดไฟใต้น้ำแข็งยูโรปา และเห็นสิ่งมีชีวิตว่ายเข้ามาในแสงไฟ มันจะเป็นวินาทีที่เปลี่ยนความหมายของคำว่า เราคือใครตลอดไป
และนี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด มหาสมุทรเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกัน บนโลก ชีวิตเริ่มต้นในมหาสมุทรเซลล์แรกเกิดขึ้นในน้ำปลาวิวัฒนาการ ขึ้นบก กลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และในที่สุดกลายเป็นเรา เลือดของเราเค็ม เพราะบรรพบุรุษเราอยู่ในทะเล เราร้องไห้ออกมาเป็นน้ำเค็ม เพราะเรามาจากมหาสมุทร ร่างกายมนุษย์ 60% คือน้ำ ทารกในครรภ์ลอยอยู่ในน้ำคลำที่เค็มเหมือนทะเล เราอาบน้ำมหาสมุทรโบราณมาตั้งแต่ก่อนเกิด และตอนนี้เรากำลังจะกลับไป ไม่ใช่มหาสมุทรบนโลก แต่เป็นมหาสมุทรบนดวงจันทร์ที่ห่างไกล มหาสมุทรที่อาจเก่าแก่พอๆกับมหาสมุทรบนโลก ที่รอให้เราค้นพบมานานนับพันล้านปี ถ้าเราพบชีวิตบนยูโรปา มันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เรารู้ มันจะบอกเราว่าชีวิตไม่ใช่ของหายาก มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ที่มีน้ำและพลังงาน และถ้าชีวิตเกิดขึ้นได้2 ครั้ง ในระบบสุริยะเดียวกัน ลองคิดดูว่ามันจะเกิดขึ้นกี่ครั้งในจักรวาล ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก มีดาวเคราะห์หลายพันล้านดวง ดวงจันทร์อีกนับไม่ถ้วน หลายแห่งอาจมีมหาสมุทรซ่อนอยู่ จักรวาลอาจเต็มไปด้วยมหาสมุทรมืดมิดที่ซ่อนความลับของชีวิต รอให้ใครสักคนไปเปิดไฟ และอาจเป็นรุ่นเราที่ได้เป็นคนแรก คืนนี้เวลาที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเห็นจุดสว่างเล็กๆ ที่เป็นดาวพฤหัส ลองนึกถึงดวงจันทร์น้อยๆ ที่โคจรรอบมัน ดวงจันทร์ที่ซ่อนมหาสมุทรไว้ ใต้น้ำแข็ง ในความมืดสนิท ลึกลงไป 15 กิโลเมตร มีน้ำเหลวมากกว่าโลกทั้งใบ อุ่นจากความร้อนของแรงโน้มถ่วง พร้อมด้วยสารเคมีที่จำเป็นต่อชีวิต ปล่องน้ำพุร้อนอาจกำลังพ่นควันดำขึ้นมาจากก้นมหาสมุทร เหมือนปล่องไฟของโรงงานชีวิตที่ทำงานมาตลอด 4,000 ล้านปี และอาจมีบางสิ่งกำลังว่ายอยู่ในนั้น บางสิ่งที่ไม่เคยรู้จักแสงอาทิตย์ ไม่เคยรู้จักท้องฟ้า รู้จักแค่น้ำ ความมืด และความอบอุ่นจากก้นมหาสมุทร เราไม่รู้ว่ามันมีชีวิตหรือไม่ เรายังไม่ได้ไปดู แต่ในอีก 6 ปียูโรปาคลิปเปอร์จะถึงที่นั่น และเราจะรู้คำตอบ ยานที่ตอนนี้กำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศ มุ่งหน้าสู่ดาวพฤหัส ทุกวินาทีมันใกล้คำตอบมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคำตอบคือใช่ มันจะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ และถ้าคำตอบคือไม่ มันก็ยังเป็นการค้นพบที่น่าทึ่ง เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าชีวิตบนโลกพิเศษแค่ไหน ว่าเราเป็นปาฏิหาริย์ที่หาได้ยากในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ชีวิตทุกชีวิตบนโลกจะมีค่ามากขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นคำตอบไหน การค้นหาจะเปลี่ยนเราตลอดไป เพราะมันไม่ใช่แค่การหาชีวิตนอกโลก มันคือการทำความเข้าใจว่า ชีวิตคืออะไร มันเกิดขึ้นได้ง่ายแค่ไหน และมันหมายความว่าอะไรที่เราอยู่ที่นี่ สิ่งที่ทำให้มนุษย์พิเศษ ไม่ใช่เพราะเรามีคำตอบ แต่เพราะเรากล้าตั้งคำถาม และกล้าส่งยานไปค้นหามัน มหาสมุทรจักรวาลไม่ได้มีแค่บนโลก มันอยู่ทั่วจักรวาลรอให้เราไปค้นพบ ยูโรปาเป็นแค่จุดเริ่มต้น ยังมีเอนเซลาดัส ไททัน แกนิมีด ดวงจันทร์อีกมากมายที่ซ่อนมหาสมุทรไว้ และสักวันเราจะไปถึงพวกมันทั้งหมด ในระบบสุริยะของเราอาจมีดวงจันทร์ที่มหาสมุทรมากกว่า 10 ดวง แต่ละดวงมีเรื่องราวรอให้เราค้นพบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เปิดกระดิ่ง เจอกันทุกสัปดาห์ EP หน้าเราจะพาไปดูดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งที่มหาสมุทรซ่อนอยู่ แล้วมันพ่นน้ำออกมาสู่อวกาศสูงกว่ายูโรปาหลายเท่า เอนเซลาดัส ดวงจันทร์ตัวน้อยของดาวเสาร์ที่พ่นน้ำสูงหลายร้อยกิโลเมตร